เพื่อนๆชักสงสัยในอำนาจ14ล้านเสียงบ้างไหมผมชักเอะใจกับ14ล้านเสียงที่เลือกก้าวไกลเหตุใดจึงจุดม็อบไม่ติดช่วงนี้พรรคก้าวไกลยังคงถูกจับตามองนะคะเนื่องจากพฤติกรรมต่างๆที่ผ่านมาตอนนี้ใกล้ถึงเวลาเช็คบิลแล้วล่าสุดค่ะป้าวันเองก็เริ่มเอะแล้วเช่นเดียวกันนะคะเริ่มสงสัยในอำนาจ14ล้านเสียงว่าทำไมถึงจุดม็อบไม่ติดจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันค่ะหลังจากที่ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้ยื่นเรื่องการยุบพรรคก้าวไกลไปยังศาลรัฐธรรมนูญแล้วเกี่ยวกับการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา112ซึ่งเป็นนโยบายหาเสียงของพรรคก้าวไกลและผลของการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ผ่านมามองว่าความพยายามในการแก้ไขมาตรา112ของพรรคก้าวไกลเป็นการกัดเซาะบ่อนทำลายกระบวนการในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขด้านนายชัยธวัฒน์ตุลาธนสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกลกล่าวถึงแผนการรองรับภายหลังคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.มีมติเอกฉันท์ส่งสำนวนคดีล้มล้างการปกครองให้ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อยุบพรรคก้าวไกลว่าตอนนี้ก็เตรียมเรื่องการต่อสู้คดีตามกฎหมายและทำงานทุกวันให้ดีที่สุดเมื่อถามว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทุกองค์กรและอาจเป็นศาลตั้งต้นในการยุบพรรคจะเตรียมข้อต่อสู้อย่างไรนายชัยธวัฒน์กล่าวว่าก็คงต้องต่อสู้เต็มที่แม้ต้องยอมรับว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอาจจะทำให้เราต่อสู้ได้ยากมากกว่าในคดีอื่นๆแต่ว่าเราคงต้องต่อสู้เต็มที่ว่าไม่มีเหตุผลเพียงพออย่างไรที่จะต้องมีการวินิจฉัยถึงขั้นยุบพรรคก้าวไกลซึ่งโดยปกติศาลต้องไต่สวนอยู่แล้วล่าสุดป๋าหวันได้ออกมาพูดถึง14ล้านเสียงที่เลือกพรรคก้าวไกลทำไมช่วงนี้ดูเงียบๆโดยได้จับสังเกตว่าเพื่อนๆชักสงสัยในอำนาจ14ล้านเสียงบ้างไหมซึ่งป๋าหวันเองชักเอะใจกับ14ล้านเสียงที่เลือกก้าวไกลเหตุใดจุดม็อบไม่ติดโหวตนายกก็แล้วล่าสุดก็จะโดนยุบพรรคไม่มีใครออกมาเคลื่อนไหวแล้วอย่ามาโลกสวยบอกว่าเพราะเขาเป็นคนดีเขาไม่ไปชุมนุมให้ประเทศเสียหายเขาใช้พลังโซเชียลต่อสู้มันเป็นวาทกรรมของแกนนำปลอบพวกคุณเพราะเขาพยายามปลุกตอนสมัยที่โหวตคุณพิธาเป็นนายกที่คุณว่าไม่ชอบทำไม่ถูกต้องผมว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรงเลยนะขนาดตอนนั้นฮิตใหม่ๆกำลังกำลังเป็นที่ถูกใจและเป็นกระแสอย่างแรงอย่างจุดไม่ติดเพื่อนๆชักสงสัยในอำนาจ14ล้านเสียงบ้างไหมผมชักเอะใจกับ14ล้านเสียงที่เลือกก้าวไกลเหตุใดจึงจุดม็อบไม่ติดโหวตนายกก็แล้วล่าสุดก็จะโดนยุบพรรคไม่มีใครออกมาเคลื่อนไหวและอย่ามาโลกสวยบอกว่าเพราะเขาเป็นคนดีเขาไม่ไปชุมนุมให้ประเทศเสียหายเขาใช้พลังโซเชียลต่อสู้มันเป็นวาทกรรมของแกนนำปอบพวกคุณทั้งนี้ป๋าหวันยังบอกอีกว่าก้าวไกลพยายามชักชวนม็อบถึง 2-3 ครั้งไปรวมตัวแต่คนมาไม่ถึงและไม่มีใครอยู่ต่อยังจุดไม่ติดล่าสุดยุบพรรคก็จุดไม่ติดซึ่งมีแคมเปญว่าเราจะต่อสู้กันบนโลกโซเชียลก็อย่างที่เรารู้อยู่ว่าด้อมในโซเชียลหาคนที่มีตัวตนน้อยมากหาที่จะมีหน้ามีตาโปรไฟล์น้อยมากผมก็เลยข้องใจใน14ล้านเสียงรู้ไหมทำไมม็อบก้าวไกลถึงจุดไม่ติดจริงอยู่ชอบคุณรักคุณเทิดทูนคุณสนับสนุนคุณแต่จะให้ไปเดินขบวนหรือต่อสู้เพื่อคุณประชาชนที่เลือกคุณใน14ล้านเสียงเขาคงคิดแล้วคิดอีกเพราะคุณยังไม่เคยทำให้เขาเป็นชิ้นเป็นอันผมก็เลยข้องใจใน14ล้านเสียงรู้ไหมทำไมม็อบก้าวไกลถึงจุดไม่ติดจริงอยู่ชอบคุณรักคุณเทิดทูนคุณสนับสนุนคุณแต่จะให้ไปเดินขบวนหรือต่อสู้เพื่อคุณประชาชนที่เลือกคุณใน14ล้านเสียงเขาคงคิดแล้วคิดอีกเพราะคุณยังไม่เคยทำอะไรให้เขาเป็นชิ้นเป็นอัน
ายหลังคลิปนี้ชาวเน็ตต่างแสดงความคิดเห็นสนับสนุนมากมายบ้างก็บอกว่านั่นแหละความจริงคุณพูดถูกค่ะเพราะคนเขารู้เขาเห็นพฤติกรรมของพรรคที่มีโอกาสจะจัดตั้งรัฐบาลแต่ไม่ทำเพราะกลัว300นโยบายทำไม่ได้กว่า14ล้านเสียงส่วนใหญ่อยากได้นโยบายขายฝันกันอาทิเบี้ยผู้สูงอายุ 3,000 บาทค่าแรงและอื่นๆอีกมากมายหรืออีกความเห็นที่บอกว่าวาทกรรมสวยหรูพูดดีหล่อแต่ทำไม่ได้สักเรื่องตั้งแต่จัดตั้งรัฐบาลรู้ไหมทำไมม็อบก้าวไกลถึงจุดไม่ติดจริงอยู่ชอบคุณรักคุณเทิดทูนคุณสนับสนุนคุณแต่จะให้ไปเดินขบวนหรือต่อสู้เพื่อคุณประชาชนที่เลือกคุณใน14ล้านเสียงเขาคงคิดแล้วคิดอีกเพราะคุณยังไม่เคยทำอะไรให้เขาเป็นชิ้นเป็นอันมีใครเริ่มเอ๊ะแบบป๋าหวานบ้างหรือยังคะว่าทำไมพรรคก้าวไกลถึงจุดม็อบไม่ติดและจะว่าไปก็จุดไม่ติดมาสักพักหนึ่งแล้วด้วยนะคะถ้าหากว่าเริ่มเอ๊ะเหมือนป๋าหวานเช่นกันก็สันนิษฐานได้เลยค่ะว่าคนเขาเริ่มหูตาสว่างกันแล้วมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ